เราก็ถึงที่ทะเลแล้วค่ะทะเลหาดน้ำหนาวนะคะหาดน้ำหนาวนี่นะทะเลสวยมากดูสิตอนนี้เราอยู่ในห้องนะคะดูสิห้องนะคะโอ้นอนได้หลายคนเลยนะเอาจริงๆทะเลสวยมากอันนี้อยู่ในกระจกนะเดี๋ยวเราจะเปิดนี่นะคะเราเปิดหน้าต่างแล้วมันจะได้เป็นแบบนี้นี่นะคะสวยมากอากาศเย็นมากแต่ว่าเราจะไม่เล่นน้ำตอนนี้นะคะรอให้มันเย็นๆก่อนเนาะนี่นะคะหาดน้ำหนาวนะก็นี่นะคะเรานอนตรงนี้นะคะเรานอนริมเนาะนี่นะคะมีเพื่อนมาด้วยเดี๋ยวเราจะข้ามนะปึ๊บนี่นะคะแอนนี่คือที่นอนเรานะนี่นะมันดำมากมืดฮัลโหลนี่ฮัลโหลภาพโคตรดำนี่นะคะภาพดำมากนี่นะจะพาดูวิวรอบๆเลยอันนี้อยู่ข้างในอยู่นะยังไม่ได้ออกน้ำใสมากเลยน่าเล่นมากแต่ว่าเราแต่ว่าเรานะคะรอตอนเย็นเนาะเพราะว่าตอนนี้แดดร้อนมากแล้วดูดิยังไม่มีคนไปเล่นเลยดูเราจะไปเล่นคนเดียวได้ยังไงเนาะรอตอนเย็นก่อนเนาะโอเคค่ะตอนนี้นะคะเรานะคะก็ขอจบคลิปก่อนนะคะเพราะว่าคือเราจะนอนนะเราเพลียมากเดี๋ยวตื่นมานะคะสัก3 โมง 4 โมง 5 โมงเย็นนะคะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปอีกทีก็คือจะพาดูทะเลนะคะจะพาชมวิวอะไรต่างๆเนาะก็ไปดูคลิปนั้นเลยนะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ขอลากันไปก่อนเลยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้า